ลองนึกภาพการสร้างทีมกีฬาสักทีมนะครับคือเราไม่สามารถแค่โยนผู้เล่นเก่งๆลงไปในสนามแล้วก็หวังว่าทุกอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางเองได้ อืไม่ได้เลยค่ะใช่ครับเราต้องการกัปตันทีมที่ชัดเจนมีกลยุทธ์การสื่อสารที่แน่นอนแล้วก็ต้องมีวิธีที่ทำให้ทุกคนแบ่งเบาภาระงานกันอย่างเท่าเทียมถ้ามีอะไรผิดพลาดไปสักอย่างนี้พังทั้งทีมเลยนะคะ พังทั้งทีมเลยครับวันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกคู่มือแล้วก็เอกสารทางเทคนิคจาก Handuro Thailand กันเพื่อจะหาคำตอบเบื้องหลังการสร้างทีมแบตเตอรี่พลังงานสูงว่าทำยังไงถึงจะเชื่อมต่อพวกมันเข้าด้วยกันได้อย่างมืออาชีพจริงเป็นการเปิดประเด็นที่เห็นภาพมากเลยค่ะ เพราะหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนั้นจริงๆ คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าการเพิ่มแบตเตอรี่ก็เหมือนการต่อเลโก้ๆครับยิ่งเยอะยิ่งดี ใช่ค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือการสร้างระบบนิเวศที่ซับซ้อนขึ้นมาเลย ทุกส่วนต้องทำงานประสานกัน วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันค่ะ ว่าทำยังไงให้ทีมนี้สื่อสารกันรู้เรื่อง แบ่งงานกันทำแล้วก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุด เยี่ยมเลยครับโดยจะเริ่มจากกฎเหล็กข้อแรกสุดเลย นั่นคือการแต่งตั้งผู้นำค่ะ โอเคครับงั้นมาเริ่มกันที่จุดนั้นเลยสมมุติว่าผมมีแบตเตอรี่4ลูกวางอยู่ตรงหน้าวิธีที่ดูง่ายที่สุดในหัวผมก็คือลากสายไฟจากแบตทุกลูกไปรวมกันที่อินเวอร์เตอร์เลยทำไมเราถึงทำแบบนั้นไม่ได้ล่ะครับมันน่าจะตรงไปตรงมาที่สุดแล้วเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วก็เป็นกับดักที่หลายคนพลาดกันบ่อยๆ การทำแบบนั้นก็เหมือนการให้ผู้เล่นทุกคนในสนามตะโกนบอกแผนให้โค้ชฟังพร้อมๆกันอ๋อวุ่นวายเลยวุ่นวายมากค่ะ ผลลัพธ์ก็คือความสับสนอินเวอร์เตอร์ก็จะได้รับข้อมูลที่ขัดแย้งกันไปหมด จนตัดสินใจไม่ได้ว่าจะสั่งชาร์จหรือคายประจุดี และนี่ก็คือกฎเหล็กข้อแรกที่ต้องเข้าใจให้ขึ้นใจเลยนะคะ ก็คือหลักการของ Master และ Slave ค่ะ Master กับ Slave ผู้นำกับผู้ตามสินะครับช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันทำงานกันยังไงถูกต้องค่ะ ในระบบแบตเตอรี่ที่เชื่อมต่อกันแบบขนานหรือ parallel เนี่ยนะคะ จะต้องมีแบตเตอรี่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ได้รับบทเป็นผู้นหนึ่งเดียวเท่านั้นำค่ะ เราเรียกตัวนี้ว่า master ซึ่งตามปกติแล้วเราก็จะให้แบตเตอรี่ลูกที่1รับหน้าที่นี้ไป ส่วนแบตเตอรี่ที่เหลือทั้งหมดไม่ว่าจะลูกที่2 3 4หรือมากถึง16ลูกก็จะมีสถานะเป็น slave หรือผู้ตามโดยอัตโนมัติค่ะแล้วบทบาทมันต่างกันชัดเจนขนาดไหนครับระหว่าง Master กับ Slave ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ หน้าที่ของมาสเตอร์ก็คือเป็นศูนย์กลางการสื่อสารหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้พูดคุยกับอินเวอร์เตอร์ครับหรือที่ในเอกสารจะเรียกว่า PCS นะคะตัวมาสเตอร์เนี่ยจะรวบรวมข้อมูลสถานะจาก Slave ทุกตัวในทีม ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงดัน กระแส อุณหภูมิทุกอย่างเลยผ่าทุกอย่างเลย แล้วประมวลผลเป็นข้อมูลชุดเดียวที่ถูกต้อง ก่อนจะส่งรายงานนี้ไปให้อินเวอร์เตอร์แล้วในทางกลับกันมันก็จะรับคำสั่งจากอินเวอร์เตอร์มา แล้วก็กระจายงานต่อไปให้ Slave แต่ละตัวทำตาม เข้าใจแล้วเหมือนกับว่า Slave ทุกลูกต้องรายงานทุกอย่างให้กัปตันทีมหรือ Master เท่านั้นและกัปตันทีมจะเป็นคนเดียวที่สื่อสารกับโค้ชหรือ Inverter ใช่ค่ะ เพื่อป้องกันข้อมูลที่ขัดแย้งกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับระบบแบบนี้มันดูเหมือนมีความเสี่ยงอยู่นะครับคือมันมี single point of failure ถ้าเกิดโชคร้ายแบตเตอรี่ตัวที่เป็น Master เกิดเสียขึ้นมาล่ะครับจะเกิดอะไรขึ้นทั้งระบบจะล่มไปเลยเหรอครับเป็นคำถามเชิงลึกที่ดีมากค่ะ ในระบบส่วนใหญ่ ถ้ามาสเตอร์เกิดล้มเหลวขึ้นมาจริงๆ ระบบทั้งหมดจะหยุดการสื่อสารกับอินเวอร์เตอร์แล้วก็จะเข้าสู่โหมดป้องกันตัวเองเพื่อความปลอดภัย อ๋อมันไม่สามารถเลื่อนขั้น Slave ขึ้นมาแทนได้โดยอัตโนมัติในทันทีค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเลือกใช้แบตเตอรี่คุณภาพสูง และติดตั้งอย่างถูกต้องถึงสำคัญมาก เพราะ Master คือหัวใจของระบบจริงถูกต้องค่ะ ดังนั้นกฎข้อแรกจึงศักดิ์สิทธิ์มาก มีผู้นำได้เพียงหนึ่งเดียว แล้วผู้ตามต้องสื่อสารผ่านผู้นำเท่านั้น ๆชัดเจนครับเป็นการสร้างระเบียบวินัยให้ระบบเลยงั้นคำถามต่อไปคือเราจะบอกระบบได้ยังไงครับว่าแบตเตอรี่ลูกไหนคือหมายเลข1ที่เป็น Master และลูกไหนคือหมายเลข2 3 4นี่คือส่วนที่ส่วนตัวแล้วชอบมากเลยค่ะ เพราะมันเป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่ชาญฉลาดมาก ในโลกที่ทุกอย่างเป็นดิจิตอลไปหมด เรากลับใช้อุปกรณ์กายภาพเล็กๆที่เรียกว่า DIP switch ค่ะ Dip Switch ใช่ค่ะ มันคือแผงสวิตช์เล็กๆที่เราใช้กำหนด address หรือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือการกำหนดเลขที่บ้านให้แบตเตอรี่แต่ละลูกนั่นเอง
ผมเคยเห็นแผงสวิตช์เล็กๆแบบนี้นะครับไม่คิดว่าจะยังใช้อยู่ในแบตเตอรี่ไฮเทคแบบนี้แล้วเราตั้งค่ามันยังไงครับไม่ซับซ้อนเลยค่ะ แต่ต้องแม่นยำนะคะ สิ่งที่น่าทึ่งคือมันใช้หลักการของเลขฐาน 2 หรือ binary code ที่ตัว DIP switch จะมีสวิตช์เล็กๆ อยู่ 4 ตัว โดยทั่วไปจะแทนค่าเป็น 1 2 4 และ 8 ค่ะ 1 2 4 8ใช่ค่ะ สำหรับ master หรือลูกที่ 1 เราจะตั้งค่า address ให้เป็นเลข 1 โดยการดันสวิตช์หมายเลข 1 ไปที่ตำแหน่ง on ครับส่วนตัวอื่นๆ ก็ปล่อยไว้ที่ off สำหรับ slave ลูกที่ 2 เราก็จะตั้ง address เป็น 2 โดยการดันสวิตช์หมายเลข 2 ไปที่ on เราก็ต้องแน่ใจว่าสวิตช์หมายเลข1กลับไปอยู่ที่ออฟแล้วถูกต้องค่ะ เดี๋ยวครับตรงนี้แหละที่น่าสนใจแล้วถ้าเป็นลูกที่3ล่ะครับบนแผงสวิตช์ไม่มีเลข3เราจะตั้งค่า address เป็น3ได้ยังไงนี่แหละค่ะ คือความสวยงามของเลขฐาน 2 สำหรับ address หมายเลข 3 เราจะสร้างมันขึ้นมาจากการบวกกัน บวกกัน ค่ะ เราก็จะดันสวิตช์หมายเลข 1 และ 2 ไปที่ตำแหน่ง on พร้อมกันเลย อ๋อเพราะ1บวก2ได้3นั่นเอง ใช่เลยค่ะ ส่วนถ้าเป็นลูกที่ 4 ก็จะง่ายหน่อย เพราะบางรุ่นสวิตช์ตัวที่ 3 จะแทนค่าเป็นเลข 4 เราก็แค่ดันสวิตช์ตัวนั้นไปที่ on เข้าใจแล้วครับโหมันเรียบง่ายอย่างน่าทึ่งเลยนะคือเรากำลังใช้สวิตช์กายภาพธรรมดาในการสร้างรหัสเฉพาะตัวให้แบตเตอรี่แต่ละลูกมันให้ความรู้สึกที่จับต้องได้มากกว่าการตั้งค่าในซอฟต์แวร์อีกนะครับจริงค่ะ แล้วก็มีข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งเลย ครับ คือต้องตั้งค่า Deep Switch ให้ถูกต้องและครบถ้วนทั้งหมด ก่อนที่จะเปิด Switch Power ของแบตเตอรี่ ต้องทำก่อนเปิดเครื่องเท่านั้น โอเคครับ เหมือนการล็อกตัวตนของแต่ละคนในทีมให้เรียบร้อยก่อนเริ่มเกม ตอนนี้แบตเตอรี่ทุกลูกรู้หน้าที่และหมายเลขของตัวเองแล้ว ต่อไปก็คือการเชื่อมต่อพวกเขาเข้าด้วยกัน ผมเห็นในคู่มือว่ามีสายอยู่ 2 ประเภทหลักถูกต้องค่ะ พอเราจัดทีมเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาวางระบบสื่อสารและระบบส่งกำลัง เราจะแบ่งการเดินสายออกเป็น 2 ส่วนนะคะ คือระบบสื่อสารและระบบกำลัง เริ่มจากสายสื่อสารหรือ communication cable ก่อนเลย อันนี้เปรียบเสมือนระบบประสาทของทีมแบตเตอรี่ทั้งหมดค่ะ ๆ ระบบประสาท ค่ะ การเชื่อมต่อภายในระหว่างแบตเตอรี่ด้วยกัน เราจะใช้วิธีที่เรียกว่า daisy chain Daisy Chain เหมือนการส่งข้อความต่อๆกันไปเป็นทอดๆใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ มันคือการส่งต่อข้อมูลที่เป็นระเบียบมาก เราจะใช้พอร์ตที่ชื่อว่า Link โดยต่อสายจากพอร์ต Link Out ของ Master ไปเข้าที่พอร์ต Link In ของ Slave ตัวที่ 2 จากนั้นก็ต่อจาก Link Out ของ Slave ตัวที่ 2 ไปเข้า Link In ของ Slave ตัวที่ 3 ต่อไปเรื่อยๆจนครบ เป็นทอดๆไป ค่ะ วิธีนี้จะทำให้ Master สามารถส่งคำสั่งและรับข้อมูลจาก Slave ทุกตัวได้อย่างเป็นลำดับขั้น แล้วการเชื่อมต่อระบบประสาทนี้ยังโค้ชหรืออินเวอร์เตอร์ล่ะครับ ตรงนี้ต้องย้ำกฎเหล็กข้อแรกอีกครั้งเลยนะคะ ครับผม เราจะต่อสายสื่อสารไม่ว่าจะเป็นแบบ CAN หรือ RS485 จากพอร์ตสื่อสารของ Master เพียงเส้นเดียวเท่านั้น เส้นเดียวเท่านั้น ค่ะ ห้ามเด็ดขาดที่จะลากสายสื่อสารจาก Slave ไปเข้าอินเวอร์เตอร์โดยตรง เพราะมันจะไปทำลายหลักการผู้นำหนึ่งเดียวที่เราคุยกันมาทั้งหมด เคยมีคนทำพลาดแบบนี้ไหมครับ เคยเจอค่ะผู้ติดตั้งดังแท่งหวังดี ต่อสายสำรองจาก Slave ไปที่อินเวอร์เตอร์ด้วย เผื่อไว้ ผลคือระบบรวนไม่หยุดเลย เพราะอินเวอร์เตอร์ได้รับคำสั่ง 2 ชุดที่ขัดแย้งกันตลอดเวลา ชัดเจนมากครับ รักษาช่องทางการสื่อสารให้มีแค่หนึ่งเดียว แล้วสายอีกประเภทล่ะครับ สายไฟกำลัง ค่ะสำหรับสายไฟกำลังหรือ power cable ถ้าสายสื่อสารคือระบบประสาท สายพวกนี้ก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของระบบเลย จุดที่สำคัญที่สุดและมักถูกมองข้ามมากที่สุด คือเรื่องของความสมดุลและความสมมาตรค่ะ ความสมดุลของสายไฟ เดี๋ยวนะครับ ผมนึกว่าแค่ใช้สายไฟขนาดใหญ่เท่ากันก็พอแล้ว มันมีอะไรมากกว่านั้นอีกเลยครับ มีค่ะและมันส่งผลต่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ทั้งระบบอย่างมหาศาลเลยกฎทองก็คือ ความยาวของสายไฟทั้งขั้วบวกและขั้วลบ จากแบตเตอรี่แต่ละลูกที่จะไปรวมกันที่บัสบาร์ควรจะมีความยาวเท่ากันให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องนี้ดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากทำไมความยาวที่ต่างกันแค่ไม่กี่เซนติเมตรถึงมีผลขนาดนั้นได้ล่ะครับ ผลกระทบมันเหมือนการสั่งให้นักวิ่งในทีมคนหนึ่งต้องวิ่งไกลกว่าคนอื่นทุกรอบค่ะ อ๋อ แม้สายไฟจะทำจากทองแดงเหมือนกัน แต่สายไฟทุกเส้นมีความต้านทานภายในเล็กน้อย ยิ่งสายยาวความต้านทานก็ยิ่งสูงขึ้น ถ้าสายไฟของแบตเตอรี่ลูกหนึ่ง
สั้นกว่าอีกลูกหนึ่งกระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งผ่านสายเส้นที่สั้นกว่ามากกว่าเพราะมันง่ายกว่าใช่ค่ะทำให้แบตเตอรี่ลูกนั้นต้องทำงานหนักกว่าจ่ายกระแสเยอะกว่าและร้อนกว่าลูกอื่นเมื่อเวลาผ่านไปเป็นปีๆแบตเตอรี่ลูกที่ทำงานหนักกว่าก็จะเสื่อมสภาพเร็วกว่าเพื่อนอย่างเห็นได้ชัดเลยโหเรื่องนี้ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยแค่ความยาวสายไฟไม่เท่ากันก็ทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่แต่ละลูกไม่เท่ากันได้ถูกต้องค่ะและอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือความปลอดภัยต้องขันขั้วต่อสายให้แน่นเสมอจุดเชื่อมต่อที่หลวมคือจุดที่เกิดความต้านทานสูงแล้วก็จะเกิดความร้อนใช่ค่ะเมื่อมีกระแสสูงไหลผ่านมันจะสร้างความร้อนมหาศาลสะสมขึ้นมาและนี่คือหนึ่งในสาเหตุหลักของอัคคีภัยในระบบโซลาร์เซลล์เลยทีเดียวค่ะโอเคครับตอนนี้เราจัดทีมเสร็จแล้วทุกคนรู้เบอร์เสื้อเชื่อมต่อระบบประสาทและเส้นเลือดใหญ่เข้าด้วยกันอย่างสมดุลแต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่งปัญหาเราจะแน่ใจได้ยังไงครับว่ามาสเตอร์กับอินเวอร์เตอร์จะคุยกันรู้เรื่องคือมันอาจจะเหมือนคนสองคนที่พูดกันคนละภาษาหรือเปล่าครับคำเปรียบเทียบนั้นถูกต้องเป๊ะเลยค่ะฮาร์ดแวร์ที่เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสมการถ้าไม่มีภาษากลางพวกมันก็เป็นแค่อุปกรณ์ราคาแพง2ชิ้นที่ตะโกนใส่กันคนละภาษาครับและนี่คือขั้นตอนที่เราเรียกว่า protocol setting หรือการตั้งค่าภาษาในการสื่อสารค่ะซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญมากและมีจุดที่ต้องจำคือเราจะทำขั้นตอนนี้ที่หน้าจอสัมผัสของแบตเตอรี่ตัว Master เท่านั้นต้องทำที่ตัวมาสเตอร์เท่านั้นเพื่อให้มาสเตอร์เป็นคนกำหนดภาษากลางให้กับทั้งระบบสินะครับแล้ววิธีการตั้งค่าล่ะครับไม่ยากเลยค่ะเราแค่ปัดหน้าจอของตัว Master เพื่อหาเมนูที่ชื่อว่า set protocol หรือบางรุ่นอาจจะเขียนแค่ protocolเมื่อเข้าไปแล้วเราจะเจอกับรายชื่อยี่ห้อของอินเวอร์เตอร์ต่างๆที่เป็นที่นิยมเช่น Victron, Groart, SMA เราก็แค่เลือกยี่ห้อให้ตรงกับที่เราใช้งานอยู่ระบบก็จะปรับภาษาให้ตรงกันโดยอัตโนมัติค่ะฟังดูดีครับแต่ผมเชื่อว่าต้องมีคนเจอปัญหานี้แน่ๆแล้วถ้าเกิดว่าอินเวอร์เตอร์ที่เราใช้เป็นยี่ห้อที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงหรือเป็นรุ่นใหม่ที่ยังไม่มีชื่อในรายการล่ะครับจะทำยังไงนี่เป็นเคล็ดลับสำคัญที่ควรรู้ไว้เลยค่ะหากไม่พบยี่ห้ออินเวอร์เตอร์ของเราในรายการให้เรามองหาภาษากลางของวงการแบตเตอรี่ค่ะนั่นก็คือโปรโตคอลมาตรฐานสากลที่ชื่อว่า Pylon Pylon ค่ะซึ่งมาจากชื่อของบริษัท Pylon Tech ที่เป็นหนึ่งในผู้ปลุกเบิกตลาดนี้อินเวอร์เตอร์ส่วนใหญ่ในท้องตลาดถูกออกแบบมาให้รองรับโปรโตคอลนี้เป็นภาษาพื้นฐานอยู่แล้วอ๋อเหมือนเป็นภาษาสากลใช่ค่ะเหมือนการเลือกใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารโอกาสที่จะทำงานร่วมกันได้จึงสูงมากและมีข้อมูลน่ารู้อีกอย่างสำหรับแบตเตอรี่บางรุ่นเช่นรุ่น 512100 หากระบบมีการถามรหัสผ่านให้ใช้รหัสมาตรฐานคือ 123456 ค่ะเยี่ยมเลยครับมีภาษากลางสำรองไว้ด้วยเอาละครับทีมพร้อมแล้วทุกคนรู้หน้าที่การเชื่อมต่อสมบูรณ์ภาษาที่ใช้ก็ตรงกันแล้วมาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยการเปิดระบบเราจะเปิดระบบให้ทำงานได้อย่างไรให้ถูกต้องและปลอดภัยที่สุดครับลำดับการเปิดระบบหรือ Startup Sequence เป็นเหมือนการทำ Pre-Flight Checklist ของนักบินเลยค่ะต้องทำตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัดนะคะสรุปเป็น 4 ขั้นตอนง่ายๆให้จำได้ขึ้นใจเลยนะคะ 1. ตรวจสอบเช็คขณะที่ทุกอย่างยังปิดสนิทให้เราเดินตรวจสอบครั้งสุดท้ายตรวจสอบการตั้งค่า Dip Switch อีกครั้งให้แน่ใจว่าถูกต้องครับ 2. เชื่อมต่อ Connect ตรวจสอบว่าเสียบสายลิงก์สื่อสารครบทุกจุดและสาย Power ขันแน่นดีแล้ว 3. เปิดสวิตช์ Power On กดเปิดสวิตช์ Power ที่ตัวแบตเตอรี่ทุกลูกในระบบค่ะย้ำว่าต้องเปิดทุกตัวให้ตื่นพร้อมกัน ใช่ค่ะและ 4. เริ่มต้นระบบ Initiate ขั้นตอนนี้จะต่างกันเล็กน้อยในแต่ละรุ่นสำหรับรุ่นเก่าๆที่มีปุ่ม SW หลังจากเปิด Power แล้วให้ไปที่ตัว Master แล้วกดปุ่ม SW ค้างไว้ประมาณ 3 วินาที เพื่อปลุกระบบ ใช่ค่ะแต่สำหรับรุ่นใหม่ๆอย่าง 51210 หรือ 512314 ระบบจะฉลาดขึ้นมากแค่เราเปิดสวิตช์ Power ทุกลูกระบบก็จะเริ่มกระบวนการสตาร์ตตัวเองโดยอัตโนมัติเลยเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนและทำตามได้ง่ายมากครับงั้นขอทบทวนหลักการที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับเริ่มจากกฎเหล็กผู้นำหนึ่งเดียวหรือหลักการ Master Slave เพื่อสร้างช่องทางการสื่อสารที่ชัดเจนค่ะต่อมาคือการกำหนดตัวตนให้แบตเตอรี่แต่ละลูกด้วย DIP switch ซึ่งต้องทำก่อนเปิดเครื่องเสมอจากนั้นก็เป็นการเดินสายสื่อสารแบบ Daisy Chain และการเดินสาย Power Cable ที่ต้องยาวเท่ากันเพื่อสร้างความสมดุลสำคัญมากเลยค่ะ
และสุดท้ายคือการเลือกโปรโตคอลหรือภาษาให้ถูกต้องที่หน้าจอของ Master และทำตามลำดับการเปิดระบบ 4 ขั้นตอนอย่างเคร่งครัด สรุปได้ยอดเยี่ยมมากค่ะ ครบถ้วนทุกประเด็นสำคัญเลย งั้นก่อนจะจบกันไป มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อไหมครับ มีค่ะ สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ทั้งหมด คือการทำให้ระบบทำงานได้อย่างถูกต้อง แต่เทคโนโลยีในปัจจุบันมันไปไกลกว่านั้นแล้ว ถ้าเราดูในคู่มือของแบตเตอรี่รุ่นใหม่อย่าง 51234 บนหน้าจอสัมผัสของมัน จะมีเมนูหนึ่งที่ชื่อว่า History Event History Event ค่ะ มันทำหน้าที่เหมือนกล่องดำของเครื่องบินเลย มันจะบันทึกเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับแบตเตอรี่เอาไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จเต็ม ไฟตก อุณหภูมิสูงหรือต่ำเกินไป พร้อมทั้งวันและเวลาที่เกิดเหตุการณ์นั้นๆ อย่างละเอียดเลย เหมือนเป็นเทปบันทึกการแข่งขันของทีมเลยสินะครับ เราสามารถย้อนกลับไปดูได้ว่าทำไมคืนวันอังคารที่แล้วระบบถึงตัดการทำงาน ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองจากการเป็นแค่ผู้ใช้พลังงาน ไปสู่การเป็นผู้จัดการพลังงานที่ชาญฉลาด เราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ เพื่อดูสุขภาพของระบบ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานของเราได้ น่าสนใจมากครับ ประเด็นนี้ทำให้เราต้องฉุกคิดนะคะว่า บันทึกประวัติเหล่านั้น จะสามารถบอกเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับสุขภาพและพฤติกรรมของระบบพลังงานทั้งหมดได้บ้าง มันไม่ใช่แค่การจ่ายไฟอีกต่อไป แต่มันคือการเก็บข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์และวางแผนดูแลรักษาระบบในระยะยาว ซึ่งนี่อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารจัดการพลังงานในอนาคตเลยก็ได้ค่ะ ลองคิดดูว่าระบบพลังงานของเรากำลังพยายามเล่าเรื่องอะไรให้เราฟัง แล้วเราได้ตั้งใจฟังมัน